วัสดีครับอยู่กับช่องรถดำซิ่งนะครับหน้างานไม่ใหญ่มากอยู่กับทีมงานจิตรขจรชัยครับหรือเพชรจินดาหม้อก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนกรวมด้วยช่วยกันครับแมคโครน่าจะเป็นมาร์คไฟ120หรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่กำลังต่อลูกนะครับ เมื่อกี้ดำแม่ก่อนต่อลูกแล้วครับรอบนี้เดินหน้าเข้านะ
ไปเปล่าเสียงท่อนี่หวานมากครับเรียบร้อยครับ